ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับช่วงบ่ายของวันนั้นโต่งได้เดินเข้าไปยังป่าช้าเพื่อเก็บกระดานและข้าวของที่ทิ้งไว้กระจัดกระจายเพราะกลัวว่าจะมีคนรู้ต้นเหตุของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้อยากรู้ไหมว่าผีหลอกมันเป็นยังไงร่างที่กระโจนเข้ามานั้นกลับกลายเป็นร่างของยายสายที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวโต่งไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นอย่างไม่คิดชีวิตโดยที่มียายสายวิ่งตามมาพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างสะใจระหว่างที่กำลังวิ่งหนีอยู่นั้นโต่งเกิดสะดุดล้มจนหน้าขมำเมื่อหันกลับไปมองด้านหลังก็ปรากฏร่างของยายสายยืนแลบลิ้นพร้อมกับค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาไอ้โต้งเอ็งอยู่ที่นี่หรือเปล่าเมื่อโต้งได้ยินเสียงเรียกของผู้เป็นตาก็ใจชื้นขึ้นมาเป็นอย่างมากตาช่วยโต้งด้วยปอบยายสายเมื่อเห็นร่างของตาบุญที่วิ่งเข้ามาก็กระโจนหนีเข้าป่าไปอีกทางตาบุญที่เห็นสภาพของหลานชายจึงได้เข้ามาพยุงแล้วรีบพากันกลับบ้านทันทีตะวันลาลับฟ้าความมืดมิดได้เริ่มเข้าปกคลุมอย่างรวดเร็วภายในบ้านเรือนไทยหลังใหญ่โต่งได้นั่งร้องไห้พลางสารภาพถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นผมผิดเองครับตาถ้าผมไม่ไปเล่นผีถ้วยแก้วที่ป่าช้านั่นป่านนี้ทุกคนคงไม่ต้องมาตายเฮ้ยเอ็งไม่ได้ผิดคนเดียวหรอกตาเองก็มีส่วนผิดที่ไปบอกเอ็งให้เล่นแบบนั้นไม่นึกเลยว่าอีสายมันจะกลับมาได้ตาบุญทอดสายตาออกไปนอกบ้านเห็นพระจันทร์ในคืนนี้ก็หวั่นใจเพราะดวงจันทร์ในคืนนี้มันเป็นจันทร์สีเลือดซึ่งถือเป็นลางบอกเหตุว่าอาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นตาบุญลุกขึ้นเดินเข้าไปหยิบย่ามในห้องพระพร้อมกับหม้อดินสะกดวิญญาณใบเล็กแล้วเดินกลับออกมานั่นตาจะไปไหนเอ็งฟังข้าให้ดีๆคืนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามออกไปจากบ้านหลังนี้เป็นอันขาดคืนนี้ตาจะไปจัดการกับปอบอีสายให้มันจบไปตาผมขอไปด้วยไม่ได้มันอันตรายเกินไปเอ็งอยู่ที่นี่แหละตาบุญตวาดเสียงดุสั่งย้ำให้โต้งอยู่แต่ภายในบ้านท่ามกลางแสงจันทร์สีเลือดที่สาดส่องมายังถนนลูกรังตาบุญสะพายย่ามเดินดุมๆพร้อมกับกวาดสายตาไปมามองหาเบาะแสของปอบยายสายทุกบ้านในละแวกนี้ต่างปิดประตูหน้าต่างอย่างมิดชิดด้วยทุกคนรู้เรื่องที่ปอบยายสายกลับมาอาละวาดและรู้ถึงความน่ากลัวของมันกันเป็นอย่างดีทันใดนั้นเสียงร้องของเป็ดไก่ได้ดังมาจากทางท้ายหมู่บ้านตาบุญที่ได้ยินก็รีบวิ่งไปยังที่มาของเสียงทันทีอีสายตาบุญที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าหาปอบยายสายทันทีเมื่อปอบยายสายเห็นตาบุญวิ่งเข้ามามันก็กระโจนหนีเข้าไปในป่าทางท้ายหมู่บ้านพร้อมกับเสียงหัวเราะอันชวนขนลุกตาบุญเองก็วิ่งไล่ตามไปอย่างไม่ลดละแต่ทว่าวิ่งตามอย่างไรก็ไม่ทันแน่จริงมึงอย่าหนีสิวะ
ตาบุญวิ่งฝ่าเข้าไปในป่าอย่างเหนื่อยหอบพลางเหลียวซ้ายแลขวาก็เริ่มเอะใจกับสถานที่ที่ดูคุ้นตาทันใดนั้นร่างของปอบยายสายก็ได้แอบกระโจนมาจากทางด้านหลังของแกก่อนจะใช้ท่อนแขนฟาดเข้าไปที่ชายโครงของตาบุญอย่างแรงจนร่างของแกกระเด็นไปตามแรงฟาดล้มลงไปกองอยู่กับพื้นปอบยายสายไม่รอช้ากระโจนเข้าใส่ตาบุญต่อในทันทีแต่ทว่ากลับโดนตาบุญปาเข้าสารเสกใส่ยายสายถึงกับกระเด็นออกไปร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดตาบุญเองในตอนนี้ยังคงมีอาการเจ็บและเหนื่อยหอบอยู่ไม่น้อยไอ้บุญดูท่ามึงจะแก่ลงไปเยอะอาคมของมึงไม่ได้รุนแรงเหมือนแต่ก่อนแล้ววันนี้แหละจะเป็นวันตายของมึงปอบยายสายค่อยๆเดินเข้าหาตาบุญที่ยังคงนอนอยู่ตาบุญเองแม้จะยังลุกขึ้นไม่ไหวแต่มือของแกก็ได้ชักมีดอาคมออกมาจากด้านหลังในจังหวะที่แกจะแทงมีดออกไปนั้นก็ถูกปอบยายสายเตะเข้าที่แขนจนมีดอาคมหลุดกระเด็นออกไปยายสายกระโดดนั่งคล่อมร่างของตาบุญพร้อมใช้สองมือบีบเข้าไปที่ลำคอจนตาบุญเริ่มหายใจไม่ออกมึงจำได้ไหมไอ้บุญที่นี่คือที่มึงจองจำกูตาบุญในตอนนี้ได้แต่ดิ้นรนขัดขืนอย่างทุรนทุรายด้วยแรงบีบอันมหาศาลของผียายสายตาบุญชำเลืองมองไปบริเวณรอบๆก็พบว่าที่นี่คือเขตป่าช้าท้ายหมู่บ้านที่สมัยก่อนนั้นตาบุญเคยปราบผีปอบยายสายลงที่นี่ทางด้านโต้งหลังจากที่ผู้เป็นตาเดินลับหายไปโต้งได้เดินวนไปวนมาอยู่ภายในบ้านด้วยความกระวนกระวายใจก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังมาจากลานหน้าบ้านของเขาโต้งรีบไปช่วยตาบุญเร็วเข้าตาบุญแย่แล้วโต้งชะโงกมองไปตามเสียงเขาเห็นร่างของคุณกับแก้วกำลังกวักมือเรียกให้ไปหาโต้งตัดสินใจวิ่งตามลงไปโดยมีร่างของคุณและแก้ววิ่งนำไปที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านเมื่อวิ่งเข้ามาด้านในของป่าช้าภาพที่โต้งเห็นคือปอบยายสายนั่งคล่อมร่างบีบคอผู้เป็นตาของเขาโต้งจำได้ไหมว่าเราเล่นผีถ้วยแก้วกันยังไงบริเวณนี้คือสถานที่ที่พวกเขามาเล่นผีถ้วยแก้วกันและโต้งก็เข้าใจความหมายที่แก้วสื่อเขาไม่รอช้ารีบวิ่งไปคว้าถ้วยแก้วและอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนจะจุดธูปที่ยังคงเหลืออยู่แล้วตั้งจิตให้แน่วแน่พูดออกมาเสียงดังลั่นขอให้ดวงวิญญาณร้ายของปอบยายสายจงมาสถิตอยู่ในแก้วเดี๋ยวนี้พอสิ้นเสียงของโต้งยายสายถึงกับมีอาการกระตุกก่อนที่ร่างนั้นจะกลายเป็นควันขาวพุ่งเข้าไปในแก้วผสมไปกับควันธูปที่โต้งทำเอาไว้เสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนของยายสายดังลั่นไปทั่วป่าช้าตาบุญใช้แรงเฮือกสุดท้ายพยายามกัดฟันลุกขึ้นแกคว้ามีดหมอขึ้นมาแล้วพนมมือไล่คาถากำกับก่อนจะพยายามพาตัวเองไปที่กระดานอักษรแล้วง้างมีดหมอขึ้นสุดแขนปักลงไปยังกระดานสุดแรงเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของปอบยายสายได้ดังลั่นไปทั่วป่าช้าอีกครั้งตาบุญไม่รอช้ารีบนำหม้อดินมาสะกดวิญญาณของปอบยายสายด้วยความทุลักทุเลด้วยความร่วมมือของสองตาหลาน
ทำให้ปอบยายสายถูกสะกดจองจำได้สำเร็จอีกครั้งหลังจากสะกดวิญญาณปอบยายสายได้ในคืนนั้นผ่านมาเพียงไม่กี่วันตาบุญก็ได้เสียชีวิตลงเนื่องจากผลกระทบจากการต่อสู้กับปอบยายสายและแกได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการสะกดวิญญาณร้ายไว้หลังจากตาบุญตายไปโต่งก็ไม่เหลือใครแล้วเขาจึงตัดสินใจออกบวชเป็นสามเณรเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้เป็นตาและเพื่อนๆที่จากไปแสงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าสามเณรโต้งได้เดินเข้ามายังเขตป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้านโดยในใจยังคงนึกถึงทุกคนที่จากไปทันใดนั้นได้ปรากฏร่างของตาบุญขุนแก้วและนิดยืนโบกไม้โบกมืออำลาก่อนที่ร่างทั้งหมดนั้นจะค่อยๆจางหายไปสามเณรโต้งตั้งจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกเขาเหล่านั้นและดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ภายในป่าช้าแห่งนี้ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องปอบถ้วยแก้วภาค 2หวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ